ใจที่รู้เท่าทันอารมณ์เพราะอารมณ์คือพลังงานที่ส่งผลให้เราตัดสินใจทำพูดหรือคิดไปในรูปแบบต่างๆบางครั้งเราดีใจเกินไปบางครั้งเราหงุดหงิดเกินไปบางครั้งเรากังวลโดยไม่รู้เหตุผลและหลายครั้งเราพูดหรือทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองเสียใจในภายหลังทั้งหมดเกิดจากใจที่ไม่รู้เท่าทันอารมณ์นั่นเองช่วงที่ 1 อารมณ์เกิดขึ้นได้อย่างไรก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าอารมณ์เกิดขึ้นอย่างไรในทางวิทยาศาสตร์สมองของเรามีส่วนที่ทำงานไวมากเรียกว่าอะมิกดาลาเป็นศูนย์ประมวลผลอารมณ์เช่นโกรธกลัวดีใจตื่นเต้นส่วนสมองอีกส่วนหนึ่งซึ่งทำงานช้ากว่าและละเอียดกว่าเรียกว่าสมองส่วนหน้า prefrontal cortex ทำหน้าที่คิดอย่างมีเหตุผลไตร่ตรองและตัดสินใจอย่างมีสติตรงกับหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสเมื่อ 2,600 ปีก่อนเลยว่าจิตมีธรรมชาติไหลไปตามอารมณ์ถ้าไม่รู้ทันก็ถูกอารมณ์ครอบงำกล่าวคืออารมณ์เกิดก่อนความคิดตามหลังโกรธเกิดก่อนความรู้ตัวทีหลังความกลัวเกิดก่อนเหตุผลเกิดทีหลังแต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์เหนือกว่าอารมณ์ได้คือสติเมื่อสติเข้ามาอะมิกดาลาจะถูกลดพลังและสมองส่วนเหตุผลจะเริ่มเปิดการทำงานแทนนี่คือเหตุผลว่ารู้ทันเพียงเสี้ยววินาทีก็เปลี่ยนทั้งชีวิตได้ช่วงที่ 2สติทำหน้าที่อะไรในเวลาที่อารมณ์เกิดพระพุทธเจ้าสอนชัดเจนว่ารู้ทันอารมณ์ไม่ใช่ห้ามอารมณ์อารมณ์ไม่ใช่ศัตรูอารมณ์เป็นข้อมูลที่ใจส่งขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่รู้ทันเราจะกลายเป็นทาสของข้อมูลนั้นทันทีเวลาที่โกรธความคิดจะรุนแรงคำพูดจะคมเหมือนมีดการตัดสินใจผิดง่ายมากเวลาที่กลัวเราจะคิดว่าภัยอยู่ทุกที่แม้สิ่งที่เห็นจะไม่เป็นจริงเวลาที่ฟุ้งซ่านเราจะหลงกับความคิดเหมือนถูกพายุพัดไปโดยไม่รู้ตัวแต่เมื่อมีสติเข้ามาก็เหมือนมีไฟฉายส่องเข้าไปในห้องมืดความโกรธจะถูกเห็นความกลัวจะถูกสังเกตความฟุ้งซ่านจะถูกจับได้ทันทีที่เห็นอารมณ์จะอ่อนกำลังลงทันทีเพราะธรรมชาติของอารมณ์คืออยู่ได้เมื่อเราไม่รู้มันแต่ถ้าเรารู้ทันอารมณ์ก็ทำอะไรเราไม่ได้ช่วงที่ 3วิธีรู้เท่าทันอารมณ์แบบง่ายที่สุดพระพุทธเจ้าสอนหลักที่นำไปใช้ได้ตลอดชีวิตคือรู้กายรู้ใจในปัจจุบันขณะเมื่ออารมณ์เกิดให้ใช้วิธีง่ายๆ3ขั้นตอนนี้ 1. หยุดรู้ทันสัญญาณของอารมณ์สังเกตว่าร่างกายเราเริ่มมีอะไรผิดปกติเช่นใจเต้นแรงไหล่เกร็งหายใจถี่หน้าร้อนนี่คือสัญญาณว่าอารมณ์กำลังขึ้น 2. เห็นเรียกชื่ออารมณ์เรียกให้ถูกเช่นโกรธขึ้นแล้วนะกังวลนะเสียใจอยู่นะเพียงเรียกชื่ออารมณ์ลดลงทันที 20-40% เพราะสมองถูกดึงจากระบบอารมณ์มาสู่ระบบเหตุผล 3. วางอยู่กับลมหายใจ 3-5 ครั้งกลับมาหายใจช้าๆรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกปล่อยให้อารมณ์อยู่แต่เราไม่เข้าไปเป็นมันนี่คือกุญแจสำคัญของสติ